เขาจะมีความขัดแย้งในตัวเองตรงที่ว่าเขาอ่ะมีอะไรที่แบบเป็นจุดยืนตัวเองใช่ป่ะแต่ว่าเขาก็ไม่กล้าขัดกับคำสั่งของข้างนอกมันทำให้เขาดื้อเงียบใช่ใช่ขัดแย้งในตัวเองนี่คือการที่เขาลงมือทำตามคนอื่นบอกแต่ขัดกับความคิดข้างในตัวเองมันคือความขัดแย้งแบบนี้ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเขาเป็นคนไม่ชอบคิดแต่มันไม่ได้แปลว่าไม่ได้มีความคิดเลยมันคือดื้อเงียบใช่ใช่พอแบบคนอื่นคิดแล้วแบบคิดว่าน่าจะคิดดีกว่าก็ตามคนอื่นไปเลยไม่คิดละเป็นแบบ follower มันสบายกว่าใช่ใช่